โอเคครับในท่าเตรียมพร้อมในการเสริมลูกมือล่างเราก็มาดูกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับการยืนตรง จากนั้นหันด้านข้างของเรานะครับเข้าสู่ตะข่ายด้านข้างนะครับโอเคจากนั้นนำขาข้างที่ไม่หันนะครับก้าวไปด้านหน้านะครับปึ๊บจากนั้นปลายเท้าชี้ไปด้านบนต่อมาในขาหลังนะครับหรือว่าเท้าตามเราจะทำการเว้นระยะห่างเท่าหัวไหล่นะครับเป็นขาข้างที่เราถนัดนะครับจะเป็นเท้าตามนะครับนี่เท่าหัวไหล่นะครับมันจะเป็นทำมุมเฉียงกันนะครับเราจะไม่ยืนใกล้ๆกันแบบนี้นะครับเราจะเว้นระยะห่างประมาณเท่าหัวไหล่นะครับเพื่อให้มีช่องว่างในการที่จะยืนบาลานซ์นะครับหรือว่ายืนทรงตัวนี่เป็นลักษณะเท้านำเท้าตามนะครับข้างที่ถนัดอยู่ด้านหลังเป็นเท้าตามข้างที่ถนัดอยู่ด้านหน้าเป็นเท้านำนะครับนี่คือในการเสิร์ฟเราก็จะย่อลงเล็กน้อยนะครับย่อลงเล็กน้อยนะครับโอเคพอแล้ว